แอมจิ๋ว790 วัตต์ 2.1 Channel รุ่น YS-AS21 เป็นแอมจิ๋วที่สามารถต่อแอปพลิเคชันเพื่อปรับจูน EQ ได้ราคาแค่800กว่าบาทแต่เสียงจะเป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วโดยแอมจิ๋วที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นแอมจิ๋วของทางยี่ห้อเซียนไหวนี่ครับถ้าหากผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะผมไม่สันทัดภาษาจีนครับในส่วนของตัวชื่อรุ่นนะครับจะมีชื่อรุ่นว่า YS-AS21 ครับซึ่งตัว YS-AS21 ตัวนี้นะครับจะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel มีกำลังขับรวมอยู่ที่790 วัตต์จะแบ่งเป็นในส่วนของตัวช่องลำโพงขวา220ช่องลำโพงซ้าย220แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์อีก350วัตต์นะครับก็รวมกันเป็น790วัตต์เนาะโดยกำลังขับที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นกำลังขับแบบวัตต์เต็มนะครับไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมเขาจะมีความน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าเขาสามารถต่อใช้งานแอปพลิเคชันปรับจูนบนมือถือได้นะครับคุณจะปรับจูนในส่วนของตัวเสียงแหลมเสียงเบสตัวเมนวอลลุ่มก็ยังได้นะครับผมแล้วที่สำคัญเลยคือว่าเขามีตัว EQ นะครับผมเป็น Equalizer ให้ปรับทั้ง10แบนด์เลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามีโปรไฟล์มีพรีเซตให้ด้วยนะแล้วยังไม่หมดนะครับพอคุณปรับแล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะครับผมพอปิดมือถือไปมันก็เซฟลงตัวบอร์ดนะมันไม่เหมือนกับบางเจ้านะครับให้มาแต่อาจจะใช้งานไม่ได้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่กับตัว YS ตัวนี้ครับ YS ตัวนี้ใช้งานแบบว่า Full Function นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าราคาณตอนนี้นะมันถูกมากนะครับราคามันเหลือแค่879 บาทนะครับผมที่ผมได้มานะซึ่งตัวนี้นะครับผมมันก็เปิดตัวมาตั้งนานแล้วแหละแต่ก่อนมันราคาประมาณสักพันต้นๆนะครับผม1,200 1,300 1,400เท่ากับไอตัว ZKA21 ครับแต่ว่าถ้าตอนนี้มันเหลือแค่800กว่าบาทเท่ากับไอพวก HT นะครับผมมองว่า MG ตัวนี้ก็มีความน่าสนใจขึ้นมาเลยนะเนื่องจากว่าราคามันน่าเล่นมากนะครับตอนนี้โอเคครับมาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับหน้าตาตัวกล่องก็เป็นลังกระดาษสีขาวแบบนี้นะครับไม่ได้สกรีนอะไรมาเลยนะติดสติกเกอร์บอกชื่อรุ่นมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าเขียนว่า285หรือว่า 2AS เหมือนกันนะนี่ก็มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มากันเลยนะครับอันดับแรกก็จะเป็นชุดของแถมนะครับโดยเขาจะแถมในส่วนของตัวไขควงครับเป็นสีส้มแบบว่าจี๊ดๆมาเลยนะแล้วก็เขาจะแถมในส่วนของตัวปุ่มวอลลุ่มมานะครับจะมีปุ่มวอลลุ่มที่เป็นพลาสติกชุบโครเมียมอยู่4ปุ่มนะครับที่เป็นปุ่มเล็กนะอีกปุ่มหนึ่งก็เป็นพลาสติกข้างในนะครับแต่ว่าด้านนอกเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับก็จะเป็นปุ่มใหญ่นะครับเป็นปุ่มเมนวอลลุ่มส่วนปุ่มปรับพรีเซตต่างๆมันก็จะเป็นปุ่มเล็กนะก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของตัวชุดของแถมที่เป็นไขควงนะแล้วก็ถุงถัดมานะครับจะเป็นชุดแถมตัวแผ่นเพจนะครับก็จะอยู่ในถุงซิปล็อกนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับโอ้แกะยากนิดนึงนะเนี่ยอันนี้ก็คือชุดของแถมในตัวถุงแผ่นเพจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวกระดาษแผ่นนี้นะครับผมกระดาษแผ่นนี้เอาไว้สแกน QR Code เพื่อโหลดตัวแอปพลิเคชันของทาง YS Audio มาใช้งานนะครับซึ่งแอปพลิเคชันเขาจะรองรับทั้งตัว Android แล้วก็ตัว iPhone นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีวิธีสอนการใช้งานแอปพลิเคชันแล้วก็สอนการโหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานนะครับนี่เราต้องเก็บตัวนี้ไว้นะเพื่อสแกน QR Code นะครับแล้วก็ถุงถัดมานะครับจะเป็นถุงชุดน็อตสกรูต่างๆนะครับเอาไว้ขันตัวแผ่นเพจยึดกับตัวแผ่นบอร์ดนะครับผมก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีนะครับใส่ถุงมาอย่างดีเลยแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจก็จะเป็นแผ่นเพจด้านบนแล้วก็แผ่นเพจด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแผ่นเพจด้านบนกันก่อนเนาะโดยแผ่นเพจก็จะเป็นสีดำด้านนะครับติดชื่อแบรนด์ว่าเซียนไหวนี่นะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นว่า YS-AS21 ครับแล้วก็มีสกรีนพวกจุดเชื่อมต่อต่างๆให้แบบว่าครบๆนะครับผมนี่ก็จะระบุชัดเจนครับ
ว่าจะมีกำลังขับรวมสูงสุดอยู่790 วัตต์นะจะแบ่งเป็นในส่วนของตัวช่อง RL ข้างละ220แล้วก็ซับวูฟเฟอร์350 วัตต์ครับเป็นแอมป์จิ๋วแบบ 2.1 Channel มีตัวปุ่มให้ปรับฟังก์ชันของซับวูฟเฟอร์นะครับผมเป็นปุ่ม Frequency EQ ปุ่ม Volume ปุ่มปรับ RL ก็เสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Main Volume นะครับตรงนี้ส่วนด้านหลังก็มีช่องเชื่อมต่อ AUX ช่องเชื่อมต่อ USB นะครับแล้วก็ช่องเชื่อมต่อลำโพงอันนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC ตั้งแต่18ถึง38 โวลต์นะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจด้านล่างนะครับซึ่งแผ่นเพจด้านล่างเขาก็จะสกรีนตัวฟีเจอร์รายละเอียดมาให้นะของทางเซียนไหวนี่ออดิโอนะครับโปรดักต์โมเดลก็ชื่อว่า YS-AS21 ตัวไฟเลี้ยงที่รองรับก็เป็นไฟเลี้ยง DC บวกลบนะครับตั้งแต่ย่าน18 โวลต์ถึง38 โวลต์แล้วก็รองรับกระแสที่10 แอมป์ขึ้นไปนะแล้วก็บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.1 ครับในส่วนตัว Audio Input นะครับเขาจะรองรับอยู่ 3 ช่องทางนะครับจะเป็น Bluetooth AUX แล้วก็ตัว USB ครับซึ่งตัว USB รองรับทั้งโหมด Fat Drive แล้วก็ DAC โหมดด้วยนะครับจะเป็นแอมป์จิ๋วแบบ 2.1 Channel นะครับมีระบุให้ชัดเจนนะมี RL แล้วก็มีตัว Subwoofer ในส่วนของตัว Volume Gain นะครับก็จะอยู่ที่30 เดซิเบลนะครับแต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจนึกเราครับเพราะว่ามันมีปุ่ม Main Volume นะแล้วก็ในส่วนของตัว power output นะครับก็บอกมาชัดเจนนะครับผม RL ข้างละ220แล้วก็ subwoofer 350ในส่วนของตัวค่า impedance ที่เขารองรับนะครับตัว RL เขาจะรองรับตัวค่า impedance ตั้งแต่ 3-8 โอห์มนะครับลำโพงก็ 30-220 วัตต์ในส่วนของตัว subwoofer ก็รองรับ 2-8 โอห์มครับกำลังของตัวลำโพงก็ 30-350 วัตต์นะครับผมตามนี้นะอันนี้สกรีนมาดีนะตรงเป๊ะเลยตรงกับค่า IC เลยครับเนื่องจากว่า IC ในส่วนตัว YS-AS21 ตัวเนี้ยเขารองรับ3 โอห์มขึ้นไปนะครับส่วน Subwoofer เขาก็รองรับ2 โอห์มขึ้นไปนะครับผมข้อมูลตรงเด๊ะเลยนะประมาณนี้ครับตัวเป็นเพจแล้วก็เขาจะมีตัวแอมป์จิ๋วมาให้นะครับอยู่ในซองกันกระแทกแบบนี้นี่ก็คือหน้าตาตัวแอมป์จิ๋วครับสวยงามนะครับผมหน้าตามันจะคล้ายๆกับตัว ZK-AS21 ครับเดี๋ยวผมมีให้ดูนะเทียบกันเลยแต่ว่ามันจะมีขนาดที่เล็กกว่าเล็กน้อยนะครับผมนิดหน่อยขนาดพอๆกันนะครับแต่ว่าตัว YS มันจะสั้นกว่านิดนึงนะซึ่งตัวระยะตัวปุ่มนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัว ZK-AS21 นะครับจะเห็นได้ว่าปุ่ม Main Volume ของตัว YS เขาจะยาวออกมาครับแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมเห็นใน Shopee เขามีขายตัวแผ่นเพจให้ตัวรุ่น YS-AS21 ตัวนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามันใช้ตัวแผ่นเพจไม่เหมือนเพื่อนนะมันจะไม่เหมือนในตัวXYS350H หรือว่ามันไม่เหมือนตัว ZK-AS21 เมื่อกี้นะครับผมมันจะคนละแผ่นเพจกันนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงมันมีขายนะครับผมประมาณนี้แหละอันดับแรกเรามาดูในส่วนของการ input สัญญาณกันก่อนนะครับซึ่งการ input สัญญาณเขาจะรองรับอยู่4อย่างนะอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับซึ่งเขาจะมีเสาสัญญาณบลูทูธให้ภายในตัวนะครับคุณไม่ต้องไปต่อเสาสัญญาณแยกหรือว่าถ้าหากคุณอยากต่อเสาสัญญาณแยกก็มีจุดเชื่อมต่อเสาอะทีนาให้ด้วยนะครับแล้วก็ชิปบลูทูธที่เขาใช้งานนะครับเขาจะไม่ได้ใช้ชิปของทาง JL เหมือนแอมป์จิ๋วพวกตระกูล XY หรือว่า ZK นะครับชิปบลูทูธตัวนี้จะแปลกกว่าเพื่อนนะครับผมน่าจะเป็นของทางจีนครับเท่าที่ผมได้หาข้อมูลมาแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเนื่องจากว่าชิปตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.1 ครับรองรับการใช้งานแอปพลิเคชันเพื่อปรับจูน EQ นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าแอปพลิเคชันของตัว YS ตัวนี้ดีกว่าแอปพลิเคชันหลายๆตัวนะครับผมของแอมจิ๋วยี่ห้ออื่นนะแล้วก็ช่องทางถัดมานะครับจะอยู่ตรงนี้ครับเป็น AUX 3.5 มิลนะเอาไว้เชื่อมต่อสัญญาณจากตัวคอมพิวเตอร์จากมือถือจากมิกเซอร์จากพวกปีใหม่มาเข้ายังช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องทางที่3นะครับจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นช่องเชื่อมต่อตัว USB Flash Drive ครับซึ่งตัวไฟล์ที่เขารองรับนะครับเท่าที่ผมได้ไปลองใช้งานนะก็จะเป็นพวกไฟล์ MP3 ไฟล์แฟกไฟล์เว็บเล่นได้หมดนะครับไม่มีอาการสะดุดเลยอันนี้ดีงามมากแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์เพื่อใช้งานในส่วนของตัว Sound Card Mode ได้ด้วยนะครับ
นี่ก็ถือว่าให้มาครบๆนะครับผมตั้ง4ช่องทางนะแต่ว่ามันจะเชื่อมต่อได้3ช่องทางครับเนื่องจากว่าตัว USB ตัวนี้เขาจะใช้งานตัว DAC Mode กับตัวแฟลชไดรฟ์รวมกันนะซึ่งก็ถือว่าให้มาครบๆนะครับผมการเปลี่ยนโหมดของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะคุณต้องไปเปลี่ยนโหมดการ Input สัญญาณกับตัวแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับเขาจะไม่มีปุ่มเปลี่ยนโหมดบนแอมจิ๋วมาให้ครับอันนี้ก็น่าเสียดายครับถัดมาดูในส่วนของตัว Front Panel นะครับจะเป็นจุดที่ปุ่ม Volume VR เอาไว้ปรับค่า EQ ต่างๆเขาอยู่กันนะครับ2ปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นของตัวลำโพง Subwoofer นะปุ่มนี้เอาไว้ปรับ Frequency EQ ของ Subwoofer ครับปุ่มนี้เอาไว้ปรับ Volume ของ Subwoofer ส่วน2ปุ่มนี้จะเป็นของตัว IL Channel ครับปุ่มนี้เอาไว้ปรับเสียงแหลมปุ่มนี้เอาไว้ปรับเสียงเบสครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม Volume Master หรือว่า Main Volume นะครับเอาไว้ปรับความดังโดยรวมทั้งตัว Subwoofer แล้วก็ตัว IL Channel ครับซึ่งปุ่มตัว Main Volume ตัวนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนพวก ZK นะมันจะเป็นเหมือนในตัว XY นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นปุ่มแบบว่า360องศาไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ ไอตัวปุ่มตัวนี้นะครับมันจะมีฟังก์ชันการกดลงไปนะครับเอาไว้เป็นการเปลี่ยนเพลงแล้วก็เป็นการเพย์พอสนะครับถ้าหากว่าคุณกดแช่มันจะเป็นการปิดเปิดเครื่องนะแต่ว่าจังหวะแรกที่คุณจ่ายไฟเข้ามานะครับเครื่องมันจะติดเลยนะครับถ้าหากคุณอยากจะปิดคุณต้องไปกดแช่ไว้จนกว่ามันจะดับครับคุณจะเปิดอีกทีก็แค่กดปุ่มครั้งเดียวมันก็เปิดให้นะครับผมส่วนการกดครั้งเดียวแบบนี้ก็จะเป็นการเพย์พอสเพลงครับส่วนกด2ครั้งก็จะเป็นการเลื่อนเป็นเพลงถัดไปนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับจะมีช่องตัวไฟแสดงสถานะให้ด้วยนะครับผมเอาไว้ดูว่าเครื่องติดไหมแล้วก็เอาไว้ดูว่าบลูทูธเชื่อมต่อหรือยังครับก็มีให้แค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายปุ่มพวกนี้ก็เป็นปุ่มที่เลื่อนไปแล้วหยุดได้นะครับไม่ใช่ปุ่มแบบว่า360องศาเหมือนตัวเมนวอลลุ่มนะพวกนี้เป็นปุ่มปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะแปลกมากกว่าเพื่อนนะประมาณนี้ครับสำหรับตัว Front Panel ถัดมาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel นะครับซึ่ง Back I/O Panel ก็จะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะชี้จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูครับซ้ายสุดก็จะเป็น AUX แบบว่า Input สัญญาณนะครับผมเอาไว้ส่งสัญญาณจากตัวมือถือจากมิกเซอร์จากปีไมค์จากคอมพิวเตอร์พวกนั้นนะครับมาเข้ายังช่องตรงนี้นะถ้าหากว่าคุณใช้งานพวกปีหรือว่าพวกแดกต่างๆที่มันเป็น RCA คุณก็สามารถแปลง RCA เป็น AUX มาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้ก่อนได้เช่นกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก3พินมันก็มีตัวแปลงครับเอามาเชื่อมต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเอาไว้เชื่อมต่อตัว USB Flash Drive นะครับผมหรือว่าเอาไว้ใช้งานตัว Sound Card Mode เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับส่วนตัวเทอร์มินอลตรงนี้นะครับผมจะเป็นเทอร์มินอลบล็อกที่เอาไว้เชื่อมต่อตัวลำโพงนะครับเขาก็จะมีสกรีนให้ด้านล่างนะผมจะชี้บอกแต่ละจุดนะครับ2จุดนี้นะครับจะเป็นของตัวลำโพง Subwoofer นะครับมีบวกลบมาให้2จุดกลางนะครับจะเป็นของตัวช่องลำโพงด้านซ้าย2จุดขวาก็จะเป็นของช่องลำโพงด้านขวานะครับในส่วนของตัว RL นะครับเขาจะรองรับตั้งแต่3โอห์มขึ้นไปนะครับส่วนตัว Subwoofer เขาก็จะรองรับตั้งแต่2โอห์มขึ้นไปนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะลง2โอห์มไม่ได้นะครับในส่วนตัวซับไอตัวชิปที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีหลังเนาะแล้วก็2ช่องขวาสุดนะครับจะเป็นช่องไฟเลี้ยงครับตัวหนึ่งจะเป็นเทอร์มินอลนะครับตัวหนึ่งจะเป็นแจ็ค DC นะครับผมแบบว่าขนาด 5.5 คูณ 2.1 ธรรมดาทั่วไปนะครับเป็นแจ็คแบบว่าพลาสติกธรรมดานะครับไม่ใช่แบบว่าโกเพดนะซึ่งไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะครับเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC ย่าน18โวลต์ถึง38โวลต์เลยนะครับมีขั้วบวกขั้วลบให้แบบว่าชัดเจนดีนะครับผมถ้าใครจะจำด้านล่างก็จำได้เลยนะแล้วก็จุดเชื่อมต่อตัวไฟเลี้ยงนะครับเขาก็จะมีไดโอดกันต่อขั้วผิดมาให้ครับเวลาคุณต่อขั้วผิดไอตัวแอมจิ๋วตัวนี้มันจะไม่พังนะครับไดโอดตัวนี้มันจะพังก่อนก็แค่เปลี่ยนไดโอดมันก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีงามนะครับตัว Back I/O Panel เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคดีนะครับมีให้ใช้งานแบบว่าครบๆนะครับผมตัวเทอร์มินอลตรงนี้ก็เป็นเทอร์มินอลแบบว่าติดบอร์ดมาเลยมันไม่เหมือนบางตัวนะครับที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนปีอะถอดเข้าถอดออกได้แบบนั้นบางทีมันก็หายนะครับแบบนี้มันไม่หายดีครับอันนี้ก็ขอชื่นชมกันไปครับในส่วนตัว Back I/O Panel นะโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาส่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์นะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องแกะตัว Heat Sink ให้ดูตัว IC ขยายกันก่อนนะครับว่าเขาใช้ IC ขยายเป็นเบอร์ไหนครับ
โอเคครับผมก็ได้ทำการแกะฮีทซิงค์ออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างหนึ่งนะครับซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้เขาจะใช้ตัวเทอร์โมแพดหรือว่าตัวแผ่นซิลิโคนนำความร้อนแทนการใช้ซิลิโคนเหลวนะครับผมเนี่ยจะคล้ายๆกับพวกตระกูล XY ครับ XY เขาจะใช้เป็นตัวซิลิโคนแผ่นแบบนี้แหละครับซึ่งผมบอกได้เลยครับว่าซิลิโคนแผ่นแบบนี้มันจะนำความร้อนไปสู้ตัวซิลิโคนเหลวหรือว่าพวกเทอร์โมกริสลี่นะครับถ้าจะเรียกให้ถูกนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าใครอยากให้มันนำความร้อนดีกว่าเดิมคุณก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวซิลิโคนเหลวนะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับเนื่องจากว่าพวกซิลิโคนแผ่นแบบเนี้ยอายุการใช้งานมันจะนานนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับไอ้พวก IC ที่มันมีความร้อนสูงๆครับมันเหมาะกับใช้งานกับพวก IC ที่มันไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับตัว Heatsink IC เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว IC ขยายกันเลยนะครับโดย IC ขยายเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะแยกหน้าที่การทำงานนะครับตัวนี้จะขับในส่วนของตัว IL Channel ครับตัวนี้ก็จะขับในส่วนของตัว Subwoofer นะครับโดย IC ทั้ง2ตัวก็เป็น IC เบอร์เดียวกันนะครับก็คือเบอร์ TPA 3251ครับซึ่งเบอร์ TPA 3251ก็จะใช้อยู่บนตัว ZK AS21 รุ่นเก่านะครับหรือว่าตัว XY S350H รุ่นเก่านะครับเขาจะใช้เป็นตัว IC เบอร์นี้ครับซึ่งจริงๆตัว YS-AS21 ตัวนี้นะครับเขาก็มี IC เบอร์ TPA 3255นะครับแต่ว่า TPA 3255มันมักจะมากับล็อตแรกๆนะครับล็อตหลังๆเขาจะได้เป็นตัว3251นะครับซึ่งคุณไม่ต้องกังวลนะครับผมว่าได้3251มันจะเป็นตัวสเปคต่ำกว่า3255นะครับซึ่งไอตัว3255ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมเคยใช้งานแล้วครับมันมีปัญหามากนะครับผมไม่ว่าจะลงอมต่ำแล้วตัดแล้วก็เสียงมันจะแตกๆนะครับแต่ว่าตัว3251ตัวนี้ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับมันไม่เคยมีปัญหาอย่างไอตัวเก่าเลยนะครับผมซึ่งรถเก่าๆผมเคยใช้ไปแล้วแหละซึ่งไม่ได้รีวิวเลยนะครับผมเนื่องจากว่ามันใช้งานแทบไม่ได้ครับอันนั้นก็ยืมเขามาผมก็ส่งคืนเข้าไปนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้มันรีวิวได้แล้วครับเนื่องจากว่าผมลองมาแล้วเสียงมันค่อนข้างที่จะโอเคมากครับโอเคพูดซะยาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว Data Sheet กันเลยครับซึ่ง IC เบอร์ TVA 3251นะครับจะเป็นของทางบริษัทเท็กซัสนะครับผมเป็นของบริษัทสัญชาติอเมริกานะไม่ใช่ของจีนนะครับโดย IC เบอร์นี้นะครับจะเป็น IC Card D นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนของตัวสเปคกำลังขับให้ฟังครับดูที่ค่าความเพี้ยน 10% กันก่อนนะถ้าหากว่า IC เบอร์ TVA 3251ตัวนี้นะครับไปขับในส่วนของตัว Stereo Mode นะครับลงที่4โอห์มไฟเลี้ยงที่38โวลต์นะครับมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก175วัตต์นะครับถ้าหากเอาไปลง3โอห์มมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดประมาณสัก220วัตต์นะครับแล้วก็ในกรณีที่เป็นตัวโมโนนะครับผมลงที่2โอห์มมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่350วัตต์นะครับโดยกำลังขับที่ผมบอกไปก็จะเหมือนกับตัวโรงงาน YS ที่เขาระบุมานะครับผมเป็น220บวก220บวก350วัตต์เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวค่าความเพี้ยน 1% กันเลยนะครับซึ่งค่าความเพี้ยน 1% นะครับผมในกรณีที่เอาไปขับ4โอห์มนะครับไฟเลี้ยงที่38โวลต์นะมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ประมาณสัก140วัตต์ต่อข้างนะครับผมแล้วก็ในกรณีที่คุณเอาไปลง3โอห์มมันก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ175วัตต์ครับแล้วก็ในกรณีที่เอาไปต่อเป็นโมโนนะครับผมลงที่2โอห์มเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก285วัตต์ครับก็ถือว่าเป็นกำลังขับที่ค่อนข้างเยอะนะครับขนาดที่ว่าความเพี้ยน 1% นะความเพี้ยนน้อยมากมันก็ยังมีกำลังขับที่สูงนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยงที่เขารองรับนะครับเขาก็จะรองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน12โวลต์ถึง36โวลต์นะครับแต่ว่าจริงๆมันสามารถใช้ได้ถึง38โวลต์เลยนะอันนี้ก็คือตัวกำลังไฟที่มันใช้ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีกราฟให้ดูนะครับซึ่งกราฟตัวนี้จะละเอียดมากนะครับซึ่ง2กราฟนี้จะเป็นกราฟของตัว Stereo Mode นะครับคุณดูดีๆนะครับถ้าหากว่าคุณใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่38โวลต์เนี่ยจริงๆมันจะได้กำลังขับสูงกว่าสเปคที่เขาบอกมาเองนะซึ่งตัวสเปคที่เขาบอกมาอยู่ข้างละ220วัตต์ใช่ไหมครับในส่วนของตัวค่าความเพี้ยน 10% แต่ว่าจริงๆมันได้ถึง250วัตต์ต่อข้างเลยนะครับคุณดูตัวปลายกราฟดีๆนะครับเส้นสีดำของฝั่งความเพี้ยน 10% นะแล้วก็อีก2กราฟนะครับจะเป็นในส่วนของตัวโมโนนะครับผมก็คือตัวลำโพงซับวูเฟอร์นั่นแหละคุณดูกราฟดีๆนะครับ
ถ้าหากดูที่ค่าความเพี้ยน 10% นะครับลงที่2โอห์มไฟเลี้ยงที่สุดอยู่ที่38โวลต์นะครับมันก็จะได้กำลังขับสูงถึง400วัตต์เลยนะครับผมจะเยอะกว่าตัวสเปคโรงงานที่เขาบอกมาตั้ง50วัตต์นะครับอันนี้ก็คือกำลังขับมันจริงๆนะครับถ้าหากว่าคุณไปลงไฟที่ถูกลงความต้านทานที่ถูกนะครับในส่วนตัวสเปคก็จะมีประมาณนี้ครับโอเคครับมาดูในส่วนของตู้อุปกรณ์คอมโพเนนต์อย่างอื่นกันเลยนะครับเริ่มต้นที่ตัวภาคปีกันก่อนนะโดยตัวภาคปีเขาก็จะให้ออฟแอมปรุงแต่งสัญญาณเสียงมาอยู่6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6โดยทั้ง6ตัวจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับก็คือเบอร์5532ครับซึ่งแอมจิ๋วตัวนี้จะพิเศษคล้ายๆกับไอตัว AS21 นะครับผมเขาจะมีออฟแอมให้ในส่วนของตัวสัญญาณขาเข้าจากตัวชิปบลูทูธนะครับซึ่งออฟแอม2ตัวนี้นะครับมันจะสามารถเพิ่มเกณฑ์ขยายได้นะครับถ้าหากว่าคุณเปลี่ยน R 2ตัวที่อยู่ตรงไอ้กรอบ RL ตรงนี้นะครับผมมันจะคล้ายๆกับไอ้ตัว AS21 ครับถ้าหากว่าคุณเพิ่มค่าตัว R นะครับมันก็จะยิ่งได้ค่าเกณฑ์ที่มากขึ้นนะครับเอาง่ายๆถ้าหากคุณเพิ่มค่า R มันก็จะมีเสียงที่ดังมากขึ้นนะครับถ้าหากผมจำไม่ผิดนะมันก็จะคล้ายๆกับกรณี AS21 ที่เป็นของทาง ZK นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวคาปาใหญ่กันเลยนะครับผมที่เป็นคาปาสำรองไฟนะเขาก็จะให้มาอยู่2ตัวนะครับ1 2โดยทั้ง2ตัวนะครับจะเป็นของทางนิชิคอนครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 4,700 ไมโครฟาราด50โวลต์ครับก็ถือว่าให้ของที่ไม่ได้แย่นะครับผมให้ของที่ค่อนข้างเกรดมีราคาขนาดหนึ่งเลยนะประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัว IC Regulator กันเลยนะครับซึ่ง IC Regulator เขาจะให้มาอยู่3ตัวนะ1 2 3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ตามนี้เลยตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ตามนี้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะมีเบอร์ตามนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวภาคกองไฟก็ถือว่าให้ขนลวดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขนลวดก็1 2 3 4 5 6 7 8ตัวเลยนะคาปาหลังขดลวดก็อยู่ที่1 2 3 4 5 6ตัวนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับไอตัว ZKA21 นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูนะแต่ว่าหน้าตาของขนลวดมันจะต่างกันนะครับไหนๆก็หยิบมาให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวอุปกรณ์คอมโพเนนต์ครับจะเห็นได้ว่าวงจรมันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัว YS-A21 เขาก็จะมีพวก IC Regulator ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมตรงนี้เห็นไหมว่า AS มันจะมีขึ้นมาครับหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่วงจรเดียวกันเด๊ะๆนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับตัว YS เขาจะไม่ใช่แบบว่าแบรนด์ที่ก๊อปมาแบบว่าสิงเป็นวูชีนะอันนี้มันจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนไม่เข้าใจครับซึ่งอุปกรณ์ส่วนมากก็เป็นแบบ SMD นะครับมันจะอยู่ด้านหน้าไม่ได้อยู่ด้านล่างนะไหนๆผมก็ให้ดูด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูด้านล่างครับด้านล่างก็งานเรียบร้อยดีนะครับผมจุดบัตรคีย์ต่างๆก็ถือว่าเรียบร้อยครับเขาตัดขามาให้ด้วยนะมันจะไม่คมครับการสกินต่างๆก็ชัดเจนนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้เติมตะกั่วใต้ตัว IC นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบกับไอตัว ZKA21 ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปประกอบตัว Heatsink แล้วก็จะไปเทสเสียงให้ดูครับแต่ก่อนอื่นผมจะแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับมาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันบนตัว YS-A21 กันเลยนะครับอันดับแรกให้คุณติดตั้งแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับให้สแกน QR Code กับตัวแผ่นที่เขาแถมมานะครับซึ่งแอปพลิเคชันเขาจะมีทั้งตัว Android แล้วก็ iPhone นะครับ iPad ก็ใช้อันเดียวกับตัว iPhone นะซึ่งการใช้งาน Android นะครับให้คุณมาสแกน QR Code ตรงนี้นะครับแล้วมันจะเด้งมาหน้าเว็บตรงนี้นะนี่ซึ่งเขาจะไม่มีให้ติดตั้งบนตัว Google Play Store นะครับคุณต้องไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ .apk มาติดตั้งครับเมื่อคุณสแกน QR Code เสร็จปุ๊บคุณก็จะเด้งมาหน้าต่างแบบนี้ครับให้คุณกดคำว่า Install นะมันจะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์ apk มาติดตั้งนะครับรอสักครู่ครับนี่ก็จะได้ไฟล์ apk นะครับให้คุณดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องคุณได้เลยนะครับ
ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไว้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเมื่อคุณเปิดแอปพลิเคชันตัว YS ขึ้นมานะครับมันจะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะซึ่งเขาจะรองรับภาษาไทยด้วยนะครับภาษาก็จะขึ้นอยู่กับภาษาเครื่องของคุณครับคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อนติดตั้งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับกดติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัว iPhone หรือว่า iPad นะครับมันจะติดตั้งได้อยู่2วิธีนะวิธีแรกก็ให้คุณสแกน QR Code ของฝั่ง iPhone นะครับเมื่อสแกนเข้ามาปุ๊บคุณก็จะเด้งมาในส่วนของตัวสโตร์ของเขานะครับผมมันจะชื่อว่าแอปพลิเคชัน YS Audio ครับหรือว่าให้คุณเซิร์ชหาในตัวแอป Store ของฝั่ง iOS หรือว่า iPadOS ได้เลยนะครับผมมันก็จะขึ้นมาให้ติดตั้งแบบว่าง่ายดายครับมันจะไม่ได้ติดตั้งยากเหมือนทางฝั่ง Android นะครับ Android เขาไม่ได้มีใน Store Official นะครับผมเมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้กด Open นะครับหรือว่ากดเปิดแอปหน้าต่างข้างหลังก็ได้นะครับอันนี้ก็คือหน้าต่างตัวแอปนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อทิ้งไว้เรียบร้อยนะแล้วก็ผมจะมาอธิบายหน้าต่างของตัวแอปนะครับว่าเขามีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรให้ได้ใช้งานบ้างครับโอเคครับอันดับแรกนะครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน YS Audio นะครับคุณต้องมาเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วก่อนนะครับให้มาที่หน้า device ข้างล่างนะแล้วก็มากดเพิ่มตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นลูกศรบวกแล้วมันจะมีชื่อ device ขึ้นมาครับมันจะชื่อว่า YS Audio ครับแต่ว่าตอนนี้ผม connect ไว้เรียบร้อยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะเนี่ยอันนี้คือ disconnectแล้วก็ connect อีกทีนะครับผมอันนี้ก็คือเชื่อมต่อตัวแอมจิ๋วเสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มาดูที่หน้าหลักนะครับผมหน้าหลักเขาก็จะสามารถปรับในส่วนของตัว input สัญญาณได้ครับทั้งตัว Bluetooth AUX USB Flash Drive แล้วก็ตัว Sound Card นะครับผมแล้วก็จะมีหน้าต่างโชว์ในส่วนของตัวไทม์ไลน์การเล่นเพลงนะครับแล้วก็ปุ่มพวก Play Pause ไปหน้าถอยหลังนะครับมีให้หมดเลยนะแล้วก็ด้านล่างมันจะเป็นการปรับจูน EQ นะครับซึ่งการปรับจูนของเขาสามารถปรับจูนในส่วนของตัวเสียงเบสได้วอลลุ่มเมนได้แล้วก็เสียงสูงได้นะครับแล้วก็จะมีกราฟด้านล่างครับก็จะเป็นกราฟเอาไว้ยกอีควอไลเซอร์นะครับผมนี่เขาสามารถบวกลบได้8เดซิเบลนะย่านที่ปรับได้ก็ตั้งแต่32 64 125 250 500 1K 2K 4K 8K 16K นะครับสูงสุด 16K ต่ำสุด32นะในส่วนของตัวย่านความถี่นะครับแล้วก็เขาจะมีตัวกราฟด้านล่างโชว์ด้วยนะเวลาคุณเร่งขึ้นเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีตัวกราฟให้ดูด้วยนะครับก็ดีงามนะครับผมมีปุ่มรีเซ็ตให้ด้วยแล้วก็การใช้งานตัว preset ที่เขาให้มานะครับผมเขาจะมีให้ตั้งแต่ normal ก็คือปกตินะครับเป็นเส้นแบนราบแล้วก็จะมีล็อก popular classical jazz แล้วก็ country นะครับผมมีให้ได้ใช้งานหมดเลยนะแล้วก็หน้า setting อันนี้ใช้งานไม่ได้นะครับน่าจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานกับตัวแอปบางตัวนะครับเอาไว้ปรับความลึกต่างๆ dynamic แต่ว่าอันนี้มันจะปรับไม่ได้นะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็คือหน้าต่างหลักๆที่เขาใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับว่ามันจะปรับแล้วใช้งานได้จริงไหมนะเดี๋ยวจะเล่นเพลงให้ดูสดๆเลยครับเห็นไหมอันนี้ผมจะปรับวอลลุ่มนะเมื่อเราหมุนวอลลุ่มที่ตัวแอมจิ๋วนะครับในตัวแอปมันก็จะแสดงด้วยนะอันนี้ผมเล่นกับตัวแอปก็ได้นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเร่งตัวเสียงเบสขึ้นไปนะครับ
ลดเสียงลงก่อนแอปมันจะใช้งานยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาคุณเลื่อนในตัวปุ่มตรงเนี้ยมันจะเป็นการเลื่อนหน้าต่างไปในตัวนะครับก็ทำมาไม่ค่อยดีนะเห็นไหมบางทีมันก็เลื่อนไปบางทีมันก็เลื่อนไม่ไปนะครับหน้าต่างเหมือนมันจะซ้อนกัน2ที่นะครับมันจะเร่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่าการปรับจูนตัวเสียงเบสมันใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะปรับจูนในส่วนของตัวเสียงแหลมให้ดูครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ดีใจแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรมันกลายเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหนก็ไม่สนใจเธอที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆการปรับเสียงแหลมก็ใช้งานได้จริงนะครับก็คือว่าใช้งานได้จริงทุกอันนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ Equalizer ให้ดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงเหมือน3ปุ่มด้านบนไหมจะเห็นได้ว่าการปรับจูน Equalizer ก็ใช้งานได้จริงทุกย่านเลยนะครับผมไม่มีย่านไหนที่ว่าใช้งานไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะปรับในส่วนของตัวในตัว preset ที่เขาให้มานะครับผมว่ามันจะส่งผลต่อเสียงเพลงมากไหมเป็นสิบพื้นก็ยังไม่รู้น้องหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันล้ำมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดเหมือนข้างแล้วจริงแต่น่าเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงจะเห็นได้ว่าการปรับใช้งานตัว preset equalizer ที่เขาให้มานะครับใช้งานได้จริงครับเดี๋ยวผมจะเทสการเซฟของตัวโปรไฟล์นะครับว่าแอมจิ๋วตัวนี้มันจะเซฟ equalizer ตอนที่เราปิดเครื่องไหมนะเดี๋ยวผมจะใช้งาน preset ไว้บางตัวนะครับแล้วก็ผมจะปิดตัวแอปแล้วก็ผมจะปิดตัวแอมแล้วก็จะเปิดมาให้มันซิงก์กันใหม่นะครับมันจะเราจะดูว่ามันจะซิงก์มันจะเก็บค่าในส่วนของตัวค่าที่เราปรับไว้ไหมนะเดี๋ยวผมจะปรับเป็น Popular ไว้ก็แล้วกันครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะโอเคอันนี้คือค่าที่ผมปรับไว้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดแอปเลยแล้วก็ผมจะปิดเครื่องกดปิดเครื่องนะครับกดแช่อันนี้ก็คือปิดเครื่องแล้วนะพัดลมหยุดหมุนแล้วก็ผมจะเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ผมจะเปิดแอปแล้วก็จะเชื่อมต่อใหม่นะจะเห็นไหมครับว่าตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับเขาจะซิงค์เขาจะเก็บค่าที่เราปรับไว้ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่างที่เป็น Equalizer นะครับเขาจะเก็บไว้หมดเลยนะอันนี้ก็คือดีงามนะครับตัวค่าที่เราเซตไว้ไม่หายนะครับผมมันจะเซฟลงไปในตัวแอมจิ๋วเลยครับอันนี้ก็สุดยอดมากครับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันก็มีให้ได้ใช้งานเท่านี้แหละครับผมมีให้ไม่เยอะมากแต่ว่าใช้งานได้จริงทุกฟังก์ชันนะครับยกเว้นแค่บางอันนะ
ซึ่งแอมเขาจะไม่รองรับตัวพวกนี้นะครับอันนี้น่าจะรองรับเฉพาะแค่บางรุ่นมั้งแต่ว่าพวกหลักๆที่เขาให้มาเนี่ยใช้งานได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ขอชื่นชมครับแต่ว่าจะขอด่านิดนึงก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าบางทีมันจะปรับยากนะครับเห็นไหมผมจะปรับไอ้ตัวปุ่มมันลงบางทีมันจะเป็นการเลื่อนหน้านะครับเนี่ยบางทีก็เป็นเนี่ยบางทีก็เป็นบางทีก็ไม่เป็นนะมันจะปรับยากแค่บางอย่างนะครับผมเนื่องจากว่าเขาทำหน้าต่างมันทับซ้อนกันมันก็เลยปรับยากนิดนึงหรือว่าถ้าหากทำไอ้ตัวปุ่มที่เราจิ้มลงไปที่มันเป็นวอลลุ่มนะครับให้มันใหญ่ๆสักนิดนึงมันจะดีกว่านี้เยอะมากนะครับประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันครับโอเคครับมาดูในส่วนของการทดสอบเสียงเพลงกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะให้ดูชุดที่ผมใช้ทดสอบก่อนนะเริ่มต้นที่ชุดลำโพงนะครับผมจะใช้ชุดลำโพงระบบ 2.1 Channel นะในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวานะครับจะเป็นตู้2ทางทรงสูงครับโดยดอกด้านบนจะเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างจะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพทออดิโอนะครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8โอห์มเช่นกันโดย2ดอกผมจะเอามาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปากรองเสียงแหลมครับเราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนนะครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาตกตู้ละ8โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรหน้าเปิดนะครับโดยจะมีดอกซับขนาด10นิ้วนะครับของทางแบรนด์ Platinum X เป็นตัวโดนัตโตโครงหล่อสีทองครับซึ่งสเปคตัวนี้จะเป็นตัวที่มีกำลังขับสูงสุดถึง 1,000 วัตต์เลยนะครับในส่วนของตัวแม่เหล็กจะเป็นแม่เหล็ก180มิล2ชั้นนะครับแล้วก็จะเป็นไว้คู่ข้างละ4โอห์มนะครับผมเอามาขนานกันลงที่2โอห์มนะแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟจากตัวสวิตชิ่ง12โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะแล้วก็จะมาผ่านตัวเพิ่มแรงดันไฟนะครับเป็นสเต็ปอัพ40แอมป์ 1,800 วัตต์ครับโดยผมจะเพิ่มแรงดันจาก12โวลต์ไปเป็น38โวลต์นะแล้วก็ในส่วนของตัวแอมป์จิ๋วนะครับผมก็จะอินพุตผ่านตัวบลูทูธนะแล้วก็ในส่วนของตัว preset นะครับผมจะปรับตามนี้เลยครับในส่วนของตัว frequency EQ นะครับของ subwoofer ผมปรับประมาณสักบ่าย2แล้วก็ในส่วนของตัว volume ของ subwoofer ผมปรับประมาณสักบ่าย3นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL channel ผมจะปรับประมาณสักบ่ายโมงครับแล้วก็ในส่วนของตัว main volume อันนี้ดูไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าค่ามันต้องดูผ่านแอปครับในส่วนของตัว main volume ผมก็จะปรับประมาณสักระดับ28นะครับมันเต็ม30นะก็เกือบสุดนะครับแล้วก็เสียงเบสกับเสียงแหลมผมจะปรับไว้ที่ระดับ8ครับหรือประมาณสักบ่าย3นะส่วน EQ นะครับผมไม่ได้ปรับอะไรเลยครับปรับให้มันแบนเรียบเลยอันนี้จะให้ดูตัวประสิทธิภาพของตัวแอมจิ๋วตัวนี้ล้วนๆนะครับโดยการไม่ปรับ EQ นะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการทดสอบเสียงเพลงกันเลยนะครับว่าเพลงมันจะเป็นยังไงบ้าง
We are not responsible for causing any ear damage. Damage. Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Pinayaw! Balian pa be! Balian! DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Pinayaw! Balian pa be! Balian! DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Pinayaw! Balian pa be! Balian! DJ Live. J1 Motor Masters, DJs, Java, Mix
gunung awi yang sonek Enak gunung awi yang sonek Enak gunung awi yang sonek DJ Rawi Enak gunung awi yang sonek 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 Masters, DJs, Java, Mixcloud, DJ Car, Remix, Sonic de Frega, yo. DJ Rawi.
เจ้าเอ๋ย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันใกล้เป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ความคิดถึงล่องลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บน้องหัวใจผมพับเป็น10 พื้นก็ยังไม่อุ่นน้องหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันแล้วมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึงเลยจะกอดให้หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธออยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นคนมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่ถึงเธอฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็เธอคือหวานใจตลอดอย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครนะเธออย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยยังมีฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอ
horizon. Turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không em yêu. Ta có ly để mình chẳng mấy khi vui. Nấu thêm bên trái vì anh em chờ mình khi gặp lại. Đời này nó xoay xoay, thế gian nó xoay vòng. Anh đang ở đây đâu biết anh có thay lòng. Đừng nói chi mà mình ngồi đây. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1. Hình như anh nói anh say rồi. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1. Hình như anh nói anh yêu em rồi. Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không em yêu. Ta có ly để mình chẳng mấy khi vui. Nấu thêm bên trái vì anh em chờ mình khi gặp lại. Đời này nó xoay xoay, thế gian nó xoay vòng. Anh đang ở đây đâu biết anh có thay lòng. Đừng nói chi mà mình ngồi đi. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1. Hình như anh nói anh say rồi. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1. Hình như anh nói anh yêu em rồi. 1, 2, 3, 4, 2, 3, โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบเสียงเพลง ก่อนที่เราจะไปดูการสรุปเสียงเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่การใช้พลังงานของ M จิ๋วตัวนี้กันเลยนะครับผมก็จะมอนิเตอร์มาจากการเทสเมื่อกี้นะ ซึ่งการเทสเมื่อกี้ผมก็จะใช้ไฟเลี้ยงสุดอยู่ที่38โวลต์เลยนะครับมันจะได้รีดตัวกำลังขับของ M จิ๋วตัวนี้ออกมาได้เยอะๆนะครับจังหวะที่เขากินเฉลี่ยนะครับจังหวะที่แบบว่าเบสมาไม่หนักมากนะครับมันก็เฉลี่ยประมาณสัก100กว่าวัตต์ไปปลายๆนะครับผมแต่ว่าจังหวะไหนที่เบสเริ่มมาแล้วมันก็จะอยู่ประมาณสัก 2-300 วัตต์นะครับแต่ว่าจังหวะที่มันพีคจริงๆนะครับแบบว่าเบสมาหนักจริงๆเสียงกลางเสียงสูงมาแบบว่าหนักจริงๆนะครับมันจะพีคสุดๆประมาณสัก441วัตต์นะครับถ้าหากตีเป็นกระแสก็อยู่ประมาณสัก 11.64 แอมป์ที่ไฟ38โวลต์นะครับ
ก็ถือว่ากินกระแสระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถือว่าต่างจากพวกเท่าไหร่นะครับพวก AS21 ก็กินประมาณนี้แหละครับผมของตัว ZK นะก็จะกินเท่าๆกันเลยนะครับผมเพราะว่าไอตัวเซตที่ผมใช้งานเนี่ยมันก็ถือว่ากินไฟระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าความดังก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับผมสำหรับเรื่องการกินไฟผมก็ถือว่ากินในระดับปกตินะครับไม่ได้ถือว่าประหยัดแต่ก็ไม่ได้ถือว่ากินเกินกว่าเหตุนะครับผมโอเคครับมาดูในส่วนของเรื่องอุณหภูมิความร้อนกันเลยนะครับผมก็จะเทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับผมก็จะดึงค่าจากการเทสเสียงเมื่อกี้นะครับผมมาบอกว่าแต่ละจุดมันร้อนเท่าไหร่ครับเริ่มต้นที่ตัว Heatsink IC ขยายกันก่อนนะตัว Heatsink IC ขยายก็จะร้อนประมาณสัก 38.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟ2ตัวใหญ่ๆนะครับก็จะร้อนประมาณสัก 38.4 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมครับก็จะร้อนประมาณสัก 35.6 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวชิปบลูทูธครับก็จะร้อนประมาณสัก 33.2 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคกรองไฟฝั่ง RL นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 43 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคกรองไฟฝั่งลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับก็จะร้อนประมาณสัก 45.5 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องต่อลำโพงนะครับผมก็จะร้อนประมาณสัก 39.1 องศาเซลเซียสสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่องต่อไฟเลี้ยง DC ที่ผมต่อใช้งานครับก็จะร้อนประมาณสัก 43.8 องศาเซลเซียสจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดนะครับจะอยู่ตรงภาคกรองไฟของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับเนื่องจากว่าผมอัดซับค่อนข้างที่จะดังมากแล้วผมลง2โอห์มนะครับแต่40องศา45องศาเนี่ยมันไม่ถือว่าร้อนนะผมถือว่าเย็นมากๆนะครับเพราะว่ารุ่นเล็กพวกแอม200วัตต์ผมก็เคยใช้แต่70-80องศามาก่อนแล้วนะครับผม40องศาผมถือว่าอุณหภูมิเย็นสุดๆนะครับเรื่องความร้อนไม่มีปัญหานะครับตัว IC ก็เย็นเจี๊ยบเลยครับผมถัดมาก็จะเป็นสรุปในส่วนของเรื่องเสียงครับเดี๋ยวผมจะแยกสรุปให้ฟังเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวความกว้างของมิติเวทีเสียงครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะความกว้างถือว่าแคบนะครับผมแคบเลยฟังนานๆนี่อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับผมถ้ามันกว้างได้อยู่ในระดับกลางๆมันจะดีกว่านี้มากนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีนะครับในส่วนของการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันดีมากครับพวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็กกราวด์ก็ขุดมาได้แต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับผมแล้วก็จังหวะที่เสียงเครื่องดนตรีมาเยอะๆเสียงคนร้องมาชนด้วยนะครับมันก็ยังแยกได้เป็นชิ้นเป็นอันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมสำหรับการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับเสียงกลางกับเสียงคนร้องเนี่ยผมมองว่ามันน้อยไปอยู่นะครับผมเพราะว่าเสียงโทนเสียงกลางๆนะครับความถี่สักประมาณสักย่าน800ถึง 1,200 เฮิรตซ์นะครับรู้สึกว่ามันจะเทไปทางสูงๆหมดเลยนะครับ 2-3 พันหมดเลยมันก็เลยทำให้เสียงกลางที่เป็นเสียงคนร้องจริงๆที่แบบว่าเสียงคนร้องหนาๆเนี่ยมันถอยลงไปเยอะมากนะครับผมเพราะว่าเสียงคนร้องรู้สึกมันจะติดสูงไปซะหมดเลยครับเสียงกลางที่เป็นเสียงกลางจริงๆเนี่ยมันแทบไม่ออกเลยนะครับผมมันน้อยมากแล้วผมลองเร่งในตัว EQ ดูแล้วนะครับก็เร่งเยอะไม่ได้นะครับมันจะเจออาการเสียงแตกผ้าเลยนะครับผมอันนี้มันจะเป็นปัญหาของไอตัวซีรีส์ YS นะเท่าที่ผมได้ลองมาไอตัว IC 325ก็เป็นอย่างนี้แหละครับปรับเสียงกลางเยอะไม่ได้เสียงกลางนี่แบบว่าแตกแห้งผ้าเลยครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าพอฟังได้อยู่ครับแต่อย่าไปเร่ง EQ มันเยอะนะครับผมถ้าคุณจะเร่ง EQ คุณก็ต้องผลักย่านอื่นๆรอบข้างมันขึ้นนิดนึงนะครับคุณลองปรับจูนในส่วนของตัวโปรไฟล์ที่มันเป็นพรีเซตที่เขาให้มาก่อนนะครับแล้วค่อยไปดันขึ้นเองนะเพราะว่าพรีเซตบางตัวที่เขาให้มาผมลองแล้วนะครับเสียงกลางค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมระดับหนึ่งเลยนะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะตัวนี้ก็ถือว่าให้เสียงสูงเสียงแหลมที่มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับคุณไม่ต้องไปปรับถึงเที่ยงคุณไม่ต้องไปปรับถึงบ่าย1บ่าย2นะครับคุณปรับแค่ประมาณสัก 9-10 โมงมันก็มาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเสียงสูงเสียงแหลมที่เขาให้มามันจะไม่ใช่แบบว่า
แบบว่าแหลมเป็นประกายหรือว่าแหลมแบบหวานฉ่ำๆนะครับมันจะเป็นแหลมแบบว่าแห้งๆนะครับผมแหลมแบบแห้งมากอย่าไปปรับเยอะนะครับเพราะว่าถ้าหากคุณปรับเยอะมันจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงเบสนะครับผมจะแยกเป็นในส่วนของตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับวูฟเฟอร์นะในส่วนของตัวเบส RL นะครับก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับผมเยอะกว่า M จิ๋ว 2.1 ได้หลายตัวแต่ว่าผมรู้สึกว่าเบสของ RL มันจะไม่หนักเลยนะครับผมมันจะแบบว่าไม่มีมวลเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้ามีมวลนะครับมันจะทำให้ตัวมิติเวทีมันน่าฟังนะครับแต่อันเนี้ยผมลองปรับตัวเบสของ RL เพิ่มมากแล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวมิติเวทีมันไม่ดีขึ้นเลยนะครับผม มันเป็นแบบว่าเบสมากแต่มันไม่แน่นเลยนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายครับถ้ามันแบบว่ามาเยอะๆแล้วเบส RL มันดีๆนะครับมันจะทำให้ตัวมิติเวทีมันกว้างมันมีมิติมากกว่านี้นะครับผมประมาณนี้แหละแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์ครับอันนี้ผมยกให้เป็นข้อดีของแอมจิ๋วตัวนี้เลยครับผมจากที่ผมบ่นเรื่องเสียง RL พวกเสียงกลางเสียงแรงไปเนาะมาดูในส่วนของตัวเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับผมบอกได้เลยครับว่าเป็นจุดเด่นของแอมจิ๋วตัวนี้เลยครับเนื่องจากว่าเสียงเบสค่อนข้างที่จะดีมากครับเบสตัวนี้จะออกสไตล์นุ่มลึกมีมวลเยอะมากนะครับผมค่อนข้างที่จะแน่นใช้ได้เลยมันจะคนละทางกับไอตัว ZKA21 นะครับ ZKA21 มันจะนุ่มๆแต่ว่ามันจะติดแข็งนะครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะออกทางนุ่มลึกจ๋าๆเลยนะครับผมมันจะออกคล้ายๆกับไอตัว XYS350H นะครับแต่ว่ามันจะมีมวลมากกว่าตัวนั้นนะครับผมอันเนี้ยผมมองว่าเป็นเบสที่ค่อนข้างน่าฟังมากนะครับก็ถือว่าชื่นชมดีนะครับผมสำหรับเรื่องเสียงเบสเนาะเพราะว่าด่า RL พวกเสียงกลางเสียงสูงมันไปเยอะแล้วนะครับสำหรับเรื่องเสียงก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเกณฑ์ขยายครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะผมรู้สึกว่าเกณฑ์ขยายของตัว RL มันจะน้อยมากกว่าซับอยู่สักเล็กน้อยนะครับผมก็น่าเสียดายนะเนื่องจากว่าผมต้องเร่ง RL ขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันจะเร่งเยอะไม่ได้ครับพอเร่งเยอะปุ๊บมันจะเจออาการเสียงตัว RL มันค่อนข้างที่จะแตกผ้านะครับแต่ว่าตัวซับมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าผมจะบ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับความดังโดยรวมของแอมจิ๋วตัวเนี้ยมันจะต่ำสักเล็กน้อยนะครับผมต่ำสักนิดนึงต่ำกว่าพวก ZKA21 นะครับซึ่ง ZKA21 เนี่ยไม่จำเป็นต้องปรับเยอะขนาดนี้นะอันเนี้ยผมปรับเกือบสุดเลยนะอีกแค่2ระดับเนี่ยผมปรับ38ใน40นะครับมันถึงจะพอฟังได้นะบางเพลงผมต้องอัดแบบว่าสุดวอนะครับมันถึงจะฟังได้เนาะแต่ว่าไอตัว ZKA21 นะครับผมอัดแค่ประมาณสักบ่าย2บ่าย3กับเซตที่ผมฟังมันก็ลั่นแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องอัดสุดวอนะครับไอตัวเนี้ยผมมองว่าความดังโดยรวมมันน้อยไปสักนิดนึงนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องลองเปลี่ยน R2 ตัวนี้เพื่อเพิ่มเกณฑ์ขยายให้มันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องลองไปเปลี่ยนตรงนี้ดูนะครับผมมองว่าเกณฑ์ขยายมันมาจากต้นทางมันต่ำนิดนึงแหละมันก็เลยทำให้ความดังโดยรวมมันยังไม่ได้สุดเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นตัว ZKA21 มันจะดังกว่านี้เยอะมากครับถ้าหากว่าคุณปรับเท่ากันนะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับเสียงรบกวนของแอมจิ๋วตัวนี้มันจะมีอยู่สักเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังในส่วนของตัวเสียงรบกวนนะครับเสียงรบกวนก็จะมีประมาณนี้ครับถือว่ามีน้อยมากนะแทบไม่ได้ยินเลยตอนแรกผมนึกว่าเสียงพัดลมด้วยซ้ำจากที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับจะเห็นได้ว่าเสียงรบกวนก็มีน้อยมากนะครับตอนแรกผมนึกว่าเสียงพัดลมมันดังด้วยซ้ำแต่ที่ไหนได้มันออกมาจากลำโพงนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาเลยสำหรับเรื่องสัญญาณรบกวนนะโอเคครับมาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เขาให้มาครับผมมองว่าแอปพลิเคชันที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผมอาจจะมีบั๊ก UI เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีบั๊กอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบ่นในข้อเสียนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ input สัญญาณนะครับการ input สัญญาณของ แอมจิ๋วตัวนี้ก็มีมาให้ครบๆครับทั้งตัว Bluetooth AUX USB Flash Drive แล้วก็ในส่วนของตัว Sound Card Mode ก็มีมาให้ครบๆครับ
ข้อดีถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการใช้พลังงานครับแอมจิ๋วตัวนี้ก็ถือว่าใช้พลังงานไม่ได้กินอะไรมากมายนะครับแต่ว่าได้ความดังพอสมควรเลยนะแล้วก็ข้อดีต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับความร้อนก็ไม่มีปัญหานะครับเย็นทุกจุดนะครับอัดนานๆอัดทั้งวันอัดห้องธรรมดาลงตู้ไม่ต้องต่อพัดลมเพิ่มก็ได้ครับเอาอยู่สบายๆเลยแล้วก็ข้อดีสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องราคาครับราคาของแอมจิ๋วตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างเด่นมากนะครับราคาแค่800กว่าบาทเองแต่ว่าได้กำลังขับเท่ากับแอมจิ๋วพวกราคาพันกว่าเลยนะครับผมถือว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยน่าเล่นมากนะครับถ้าหากว่าคุณซื้อมาแล้วคุณเอามาโมเล่นเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าแค่เปลี่ยนพวกชิป QTC เอามาใส่แทนบลูทูธเดิมนะครับผมมองว่าเสียงมันก็น่าจะดีมากกว่าเดิมแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องข้อดีก็มีประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของข้อเสียนะครับเรื่องแรกผมก็จะบ่นเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชันเพื่อปรับจูนความดังอยู่สักนิดหนึ่งนะครับสมมุติว่าคุณปรับในตัวมือถือของคุณ 100% นะครับแล้วคุณมาลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน YS Audio ลงประมาณสัก 80% นะครับพอคุณฟังจบเพลงปุ๊บความดังกับไอตัวแอปตัวเนี้ยมันจะเด้งขึ้นไป 100% เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าความดังมันจะยึดอยู่กับตัวมือถือของคุณนะครับมันไม่ได้ยึดอยู่กับตัวแอปของคุณนะอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับมันจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยตรงนี้แหละเวลาคุณปรับความดังคุณก็ต้องไปปรับเอาที่อุปกรณ์ต้นทางนะครับผมปรับในแอปไม่ได้ครับอันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายนิดนึงนะครับผมแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆครับอาจจะต้องรอเวอร์ชันแอปใหม่ๆให้มันแก้ไขนะครับข้อเสียถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอาการเสียงตุ๊บนะครับซึ่งอาการเสียงตุ๊บไม่ใช่ว่ามันเป็นตอนเปิดเครื่องนะมันจะเป็นตอนปิดเครื่องที่กรณีคุณใช้ปุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวเสียงตุ๊บตอนปิดเครื่องนะเดี๋ยวผมจะกดปุ่มปิดเครื่องแช่ไว้นะครับประมาณนี้ครับสำหรับเสียงตุ๊บแต่ว่าตอนเปิดเครื่องมันจะไม่มีเสียงตุ๊บนะจากคลิปจะเห็นได้ว่าตอนเปิดเครื่องไม่มีปัญหาเลยนะครับจะมีปัญหาตอนที่ปิดเครื่องผ่านในตัวปุ่มนะแต่ว่าตอนที่คุณกระชากไฟเลยนะครับไม่ใช้งานปุ่มมันก็ไม่มีอาการตุ๊บนะครับมันจะมีอาการตุ๊บตอนใช้งานปุ่มปิดเครื่องเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือข้อเสียครับข้อเสียถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางครับเสียงกลางผมมองว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับเร่งเยอะก็ไม่ได้มันจะเจออาการพร่าครับอันนี้มันจะเป็นปัญหาของซีรีส์ YS นะครับตัว YS ตัวแรกเท่าที่ผมเคยลองมาก็จะเจออาการอย่างนี้เลยครับหนักกว่านี้เยอะด้วยครับไม่ต้องเร่งเยอะมันก็แตกผ้าจนฟังไม่ได้เหมือนกับคุณฟังพวกแอมจิ๋วตระกูลดีนะครับแต่ว่า YS ที่เป็นล็อต IC TBA 3251ผมมองว่ามันผ้าน้อยลงมากจนอยู่ในเกณฑ์รับได้แล้วครับอันนี้ถ้าคุณไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าหากคุณซีเรียสก็ไปจูนในส่วนของตัว EQ ในแอปพลิเคชันให้มันดีมากขึ้นนะครับอันนี้มันสามารถจูนได้นะจูนแต่ว่าอย่าจูนเยอะนะครับถ้าจูนเยอะมันจะยิ่งแตกยิ่งผ้านะครับผมสำหรับเรื่องข้อเสียก็มีประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมจะตอบอยู่2กรณีครับกรณีแรกก็คือว่าผมไม่แนะนำนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนประเภทที่ว่าซื้อแอมจิ๋วมาแล้วแบบว่าใช้งานได้สมบูรณ์แบบต่อแล้วเสียงดีเลยตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเนื่องจากว่าเสียงกลางที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะดังเบามากแล้วถ้าเร่งเยอะมันจะเจออาการเสียงแตกผ้านะครับแล้วยังไม่หมดนะครับความดังโดยรวมมันก็น้อยกับแอมจิ๋ว790 วัตต์ทั่วไปนะครับผมมันจะแรงต่ำกว่าตัว ZK-AS21 ครับคุณต้องมาแก้บางจุดนะถ้าหากว่าคุณเป็นคนประเภทนี้แอมจิ๋วตัวนี้ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับคุณไปซื้อพวกซีรีส์ HT ที่เป็นของทาง ZK ของแท้หรือว่าของปลอมก็ได้ครับราคามันจะพอๆกันกับตัวนี้แต่ว่าเสียงคุณภาพโดยรวมนะครับมันจะดีมากกว่าตัวนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็จะได้กำลังขับน้อยกว่าตัวนี้นะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนครับแล้วก็ในกรณีที่2นะครับผมในกรณีที่แบบว่าผมแนะนำให้เล่นนะถ้าหากว่าคุณเป็นคนประเภทที่ว่าซื้อมาแล้วยังไงก็ต้องโมนะครับแอมจิ๋วตัวนี้ผมมองว่าซื้อมาเลยนะครับผมเนื่องจากราคามันต่ำกว่าเพื่อนครับราคามันต่ำกว่าตัว AS21 ที่เป็นของ ZK ระดับหนึ่งเลยนะซึ่งคุณซื้อมาเอามาแก้พวกค่า C ค่า R นะครับมันก็น่าจะได้
ความดังที่มากขึ้นแล้วก็คุณภาพเสียงกลางที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยผมชอบในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เขาให้มานะครับการปรับจูน EQ ต่างๆใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มันจะเซฟค่าในตัวชิปบลูทูธตัวเนี้ยนะครับผมคุณจะย้ายมือถือมาเปิดแอปมันก็จะดึงค่าตัว preset ออกมาโชว์นะครับแล้วก็คุณปิดเปิดเครื่องค่ามันก็ไม่หายนะครับค่ามันจะเก็บอยู่ในตัวแอมจิ๋วเลยนะครับอันนี้ดีงามมากเป็นแอมจิ๋วที่แบบว่าแอปพลิเคชันใช้งานได้ดีสุดๆแล้วครับในส่วนของตัวแอมจิ๋ว YS-AS21 ตัวนี้โอเคยังไงคุณก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าแอมจิ๋วตัวนี้เหมาะกับคุณไหมก็ลองดูครับว่าคุณเป็นคนประเภทไหนผมก็แนะนำไปตามนั้นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ nhá